ไปแล้วสวัสดีนะครับพบกับผมคนเดิมนะครับปุ๊วินเทจพอดีกลับบ้านนะครับ ก็เลยเอาบรรยากาศบ้านนอกมาชมกันนะครับพอดีบ้านอยู่ที่กาญจนบุรีนะครับ เป็นบ้านเพื่อนนะครับจุ้ยก็เลยเก็บบรรยากาศเอามาให้เพื่อนๆพี่น้องบิ๊กไบค์มาชมกันนะครับนี่บรรยากาศดีมากครับอากาศดีมากเลยนะครับผมไปวันเสาร์นะครับพอดีขาไปกล้องมีปัญหานิดหน่อยนะครับก็เลยการบันทึกผิดพลาดนิดหน่อยเลยมีการบันทึกขากลับอย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับบรรยากาศดีมากเลยเมื่อกี้เห็นเรือแวบๆนะครับก็เลยตอนนี้ก็เลยแข่งกับเรือสักหน่อยนะครับเป็นเรือบกด้วยครับเรือบกด้วยก็เลยกดนิดหน่อยนะครับมีเรื่องจะบอกเพื่อนๆชาวบิ๊กไบค์นิดนึงนะครับตอนนี้ผมดูในเพจ CB 650นะครับตอนนี้เรื่องแผ่นป้ายทะเบียนนะครับเจอโดนเพื่อนคนหนึ่งโดนจับไปแล้วนะครับสน.หัวหมากโดนไป2 คันนะครับฝากเตือนพี่ๆทุกคนด้วยนะครับระวังกันหน่อยนะครับเจอด่านยังไงก็ระวังด้วยกันนะครับแต่เขาบอกเลยครับมารอบนี้บรรยากาศดีมากเลยครับอากาศเย็นๆนะครับขับชิวๆนะครับขับชิวๆสบายๆนะครับตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับตอนขามานะครับเจอเด็กแว้นด้วยนะครับขอฝากน้องๆด้วยนะครับพอเห็นเด็กแว้นแล้วนึกถึงตัวเองนะครับสมัยก่อนเลยอยากให้น้องๆทุกคนนะครับระมัดระวังนะครับสงสารพ่อแม่ด้วยนะครับเพราะเคยเป็นมาก่อนนะครับเลยกล้าพูดได้นะครับยังไงก็คนที่ห่วงเรามากที่สุดคือพ่อแม่นะครับยังไงน้องๆก็ระวังด้วยนะครับยังไงก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับถึงจะเป็นต่างจังหวัดก็ต้องควรสวมหมวกกันน็อกนะครับทางที่ดีนะครับให้น้องให้อายุถึงวัยก่อนนะครับเก็บเงินนะครับได้งานทำก่อนค่อยซิ่งค่อยแว้นกันนะครับแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็ระวังตัวด้วยนะครับไม่อยากให้น้องๆต้องมาเสียใจทีหลังนะครับว่าทำอะไรลงไปวะอะไรอย่างนี้นะครับเพราะพี่ผ่านมานะครับเลยกล้าพูดถ้าย้อนกลับไปได้นะครับไม่อยากให้พ่อแม่เสียใจเลยนะครับเป็นห่วงนะครับจากพี่ปุ๊นะครับพี่ปุ๊วินเทจนะครับเป็นห่วงทุกคนเลยผมเดินทางวันเสาร์นะครับวันที่15 ธันวาคม 61นะครับเห็นอากาศดีนะครับก็เลยเก็บภาพมาฝากชาวบิ๊กไบค์ทุกคนนะครับเรื่องกล้องเรื่องการเซตมุมยังไงผมมือใหม่นะครับยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้ผมก็จะขอฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ
ดี๋ยวผมจะขอแวะทำธุระที่บ้านเพื่อนนิดนึงนะครับ จะแวะทานข้าวนิดหน่อยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีและปลอดภัยกลับบ้านปีใหม่ให้ผ่านไปด้วยดีด้วยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ